สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Hunter Style นะฮะนะวันนี้นะครับจะมาทำอะไรดีเป็นพาร์ทแรกเลยลองเอาฝีมือก่อนไหมเฮียันสิ่งที่อ่อนที่สุดที่เรามีครับจะได้รู้กันว่าใครเป็นใครมานะฮะนั่นแหละเอ็นหมูนะก็คะแนนเป็นสถิติใหม่นะฮะล้านหนึ่งครับเห็นครับเราก็จะไม่อะไรเลยนะลุยเดียวเลยครับReady go นะครับดูสิว่าจะได้เท่าไหร่ชิวปกติผมจะใช้ปากกาในเบอร์ถือไม่ก็ใช้มือนั่นแหละแต่เมื่อกี้ลืมหยิบปากกาไม่ได้ลืมเสียบเข้าไปเวลาไม่มีปากกาก็เล่นได้ยานที่เห็นกันก็เพิ่งได้เมื่อเช้านะครับเพราะว่ามาเฮฟวี่ใช่ไหมอ่านถูกอันก็อย่าเถียงเลยครับเฮฟวี่เลสใช่ไหมครับอ่านดูยานี้ปกติผมยิงไปนะ2 นัดมันก็บายครับบายผมยิงไปวิเดียวมันก็บึ้มเลยครับวิ2 วิมันอ่อนนะถ้าใครคิดว่ามันเก่งก็บอกผมคิดไปได้เลยนะครับโหมดนี้ก็สูงแล้วนะด่าน54เนาะจะไป60อยากทำอะไรได้ขยายเขตอาณาจักรโอ้ไม่ได้เล่นแบบนี้เลยเสียงอะไรนะมันเป็นนี่แอร์ปิดพลาดนะไม่รู้ดิไม่สบายมากเลยผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเกือบโดนชนแล้วอย่าอยู่ได้สักกินน้ำนะยานนี้คงเดสซอยคง3คงไม่รอละคงบายไปก่อนปิวครับนั่นผมว่าแล้วนะครับมาเทียบกันดูครับ180ครับ3,000ครับ3,600ครับ62,443ครับ190ครับ2,230ครับ2,116ครับกับ190นี่ตอนนี้พลังโจมตี1,800ฮะไหนลองใส่เซตที่ใช้อยู่เข้าไปสิเป็นไรนะเรื่องอ่อนนะ
ก็ห่างกันลึกลับเลยนะโดยเฉพาะเฮดพีนะไปไกลเลยครับมาอัปเกรดกันครับปิงแม่แน่ไม่เต็มทักทีตอนแรกที่ได้5 ดาวมาครับตอนนั้นมันแจกยานแดงครับแล้วที่มาของยานนี้นะนี่ครับยานเนี้ยก็คือเราไปได้มาจากสุ่มแก๊สนะฮะส่วนยานนี้ก็เอาตั้งแต่แบบ4 ดาว5 ดาว4 ดาว2 ดาว3 ดาว2 ดาวก็มีครับ3 ดาวก็มีเอามารวมกันอ่ะโหกว่าจะได้เลยบางทีตังค์นี่หมดก่อนเลยเสียใจมากอุ้ยของหลวงครับเรามาผ่านเศษสักไม่ได้ผ่านแล้วอ่ะระดับเทพเนี่ยไปอะไรไม่ได้เลยนะครับลองหน่อยไหมพลังงานไม่หมดพลังงานหมดนะกิจกรรมก็แล้วเนี่ยบอสหมดแล้วเอาอะไรดีนี่เหรอบางทีก็เล่นอันนี้นะอยากได้หาเดี๋ยวนะ64ครับเศษโอ้ยรู้สึกดียานกาแล็กซี่ครับเสียงโคตรมันยาวอ่ะเนื้อปิงแมนครับในรั้วบาเรียเกาะนี่ครับเกาะที่ผมใช้อยู่ก็เรามาดูระบบเทพสงครามมาก็คือแบบยานหุ่นยนต์ลบครับหุ่นลบครับหุ่นลบนะฮะดูนะก็จะมีตอนแรกครับจะมีอยู่2 ลำก็คือยานเหลืองยานนี้กับยานแดงครับเพิ่มออกมาพอยานตัวนี้เพิ่มเข้ามาครับพอยานตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับก็ได้มีตัวนี้เกิดขึ้นครับจิงยาแล้วเสร็จแล้วยานที่เพิ่งมาไม่นานนะครับไม่ถึงเดือนนะก็คือยานนี้ครับแช่แข็งครับมาพร้อมกับหุ่นลบนะฮะมาที่เรื่องเกาะนะฮะเกาะก็จะเป็นเกาะเหลืองครับเกาะแรกนี่ครับ40,000ครับเกาะที่2ครับรวมกันนะก็จะเป็นวัตถุดิบนี่หาง่ายพอสมควรนะอันนี้ที่ผมมีนะครับก็เป็นอันนี้น่าจะสมได้มั้งแต่อันนี้ก็เขาแจกอันนะก็จะมียานของเป็นเซตของยานม่วงนะฮะก็จะมีอันนี้ครับทานฟอร์มั้งอะไรไม่รู้แล้วก็อาวุธลองครับก็จะเป็นอาวุธลองครับแบบระยะติดตามนะครับ Lightning Star ครับฟิวชั่นบอมนะฮะมาครับแล้วก็จะรวมได้เป็นอันนี้เป็นเซตของเดี๋ยวก่อนเลยอันนี้เป็นเซตแรกครับเซตที่2ครับก็จะเป็นแบบปล่อยออกไปนะปล่อยออกไปปุ้ยวงไปนะแล้วก็จะมีดีมากซุปเปอร์เลเซอร์ครับ
นี่ครับโคโมเลทีนบอมอ่านไม่ออกจริงๆอันนี้ก็ซูเปอร์เลเซอร์ครับกับดีวอร์สปอร์ใช่ไหมเนี่ยแล้วเป้าหมายขยายตัวครับมาเอ้ยยังไม่หมดเดี๋ยววิ่งแมนครับวิ่งแมนก็จะมีนี่ครับเป็นของอ่อนๆนะเป็นไฮเปอร์แคนนอนนะครับปืนกลฮะเป็นปืนใหญ่ที่มีอัตราการยิงเหลือเชื่อแต่มันอ่อนจริงๆนะเพราะว่ามันของเริ่มต้นฮะต้องเข้าใจนี่ครับเดสตรอยการ์ดนะฮะก็จะเป็นโล่นะครับแบบป้องกันได้ทุกอย่างนะฮะแต่ว่าป้องกันดาวตกไอเนี่ยเขาเรียกว่าที่มันเป็นกระสวยยิงลงมานะฮะไม่ได้นะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบปืนกลยิงได้กับบล็อกได้นะอันนี้ก็จะเป็นบีมนะฮะแต่ก่อนผมใช้อันนี้แบบสีฟ้านะผมก็เอาได้อันนี้สีฟ้ามาครับแล้วก็ได้อันนี้แบบแจ็คสีม่วงมาเมกาเอจิโทนะผมเคยได้อ่านนะนี่ครับของใหม่ครับใจรัศมีครับนี่ครับปืนใหญ่ครับอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะมาครับคลิปต่อไปนะจะเป็นการใช้ตัวเจ้านี่ออกรบครับโดยเซตนี้หมดเลยครับสำหรับคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับทุกคนที่มาชมนะครับหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็อยากให้มีคนดูเยอะๆนะครับฮันเดอร์สไตล์น่าจะไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับแต่ว่าก็น่าจะมีคนเล่นอยู่มั้งก็ถ้าใครเล่นเกมในค่ายกาลิน่านะครับก็ฝากมาเล่นเกมนี้ด้วยนะสามารถใช้ Facebook ก็ได้ครับบีทอครับกาลิน่าก็ได้ครับแต่ว่าก่อนเล่นนะต้องกดอันนี้ก่อนนะมาขอบคุณครับที่รับชมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ